สวัสดีครับผมบาสในประฟุตครับวันนี้เรากลับมากับหัวข้อที่เป็นยอดฮิตของปีที่แล้วนั่นก็คือรองเท้าใส่เที่ยวหรือรองเท้าใส่เดินวันนี้ผมมีให้เลือกเยอะมากเป็น10กว่าคู่เดี๋ยวยกให้มาให้ดูแบบนี้แล้วกันนะยกไม่หมดอ่ะนี่เยอะมาก10กว่าคู่น่าจะนับรวมๆได้ประมาณ12นะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาไล่เลยทีละรุ่นสำหรับปี2025เนอะใส่เดินใส่เที่ยวคู่ไหนสบายที่สุดเดี๋ยวไปดูกันผมขอแบ่งเหมือนเดิมเลยแล้วกันเนาะเป็นแบบว่าแบ่งเป็น2ขั้วชัดๆก็คือแบบนุ่มสบายไปจนถึงแบบแน่นเฟิร์มแข็งๆหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งหลายคนอาจจะชอบความนุ่มใส่เดินสบายๆหน่อยหรือบางคนอาจจะชอบใส่แบบแน่นๆเฟิร์มๆแข็งๆผมจะขอไล่แบบจากฝั่งแข็งไปก่อนนะไปจนถึงฝั่งนุ่มนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไม่ได้ไล่ลำดับราคาเนาะก็เดี๋ยวดูไปทีละคู่แล้วกันคู่แรกต้องอันนี้เลยถือว่าเป็นตัวยอดฮิตในช่วงปลายปี2024จนถึง2025นั่นก็คือ Puma Speed Cat ครับ Puma Speed Cat เนี่ยเป็นรองเท้าเรซซิ่งนะเป็นรองเท้าเหมือนอารมณ์แบบรองเท้าขับรถอะแต่ว่าเอากลับมาทำใหม่ซึ่งผมก็รีวิวไปหลายรอบเลยนะทั้งตัวตอนฮอลแล้วก็รองเท้าราคาต่ำกว่า 4,000 ถ้าจะไม่ผิดนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรองเท้าถามว่าใส่เดินสบายไหมก็พอได้ครับด้วยความที่รองเท้ามันค่อนข้างแฟลตนะก็คือเรียบไปกับพื้นแล้วก็บางมากๆเหมือนแบบเดินเท้าเปล่าเลยแค่มีแผ่นยางอันนี้มากั้นพื้นกับเท้าเราถามว่าสบายไหมก็มันก็สบายในระดับหนึ่งนะมันไม่ได้สบายมากหรอกมันจะอารมณ์คล้ายๆแบบพวกแซมบ้าพวกรองเท้าแบนๆน่ะหลายๆรุ่นนะที่ฮิตกันซึ่งถามว่ามันใส่ง่ายไหมผมว่ามันใส่ง่ายดีนะมันแบบค่อนข้างเนี่ยเด่นดีสีแดงตัดกับกางเกงยีนชุดยีนเดี๋ยวนี้ใครใส่แบบชุดยีนทั้งtotal lookอ่ะค่อนข้างได้รับความนิยมเนี่ยแล้วใส่ตัดแดงเข้าไปอีกอันนึงผมว่าเด่นเลยแล้วก็เท่เลยแต่ว่าข้อดีของรองเท้า Speed Cat เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วมันคือเรื่องของการที่ตัวส้นอ่ะมันเป็นยางที่คุ้มมาจนถึงตรงนี้ทำให้เวลาเราใส่ขับรถนะเราเหยียบอย่างเงี้ยวางเท้าไว้บนแป้นแล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลยโดยที่รองเท้ามันจะไม่ค่อยเลอะนะตรงส้นเพราะว่ามันทำมาเพื่อไว้ขับรถจริงๆนะก็ถือว่าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ผมใส่บ่อยแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปเนอะผมทำงานเกี่ยวกับรถยนต์รีวิวรถอะไรเงี้ยก็จะใช้ Speed Cat คู่นี้นะครับสีแดงเด่นๆเนี่ยเวลาไปออกงานต่างประเทศหรือเวลาไปเทสรถต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็จะใช้คู่นี้มันก็ง่ายดีจับฟีลลิ่งง่ายดีเวลาเราเหยียบคันเร่งแล้วก็เวลาพื้นถนนมันสะเทือนขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมาที่เท้าเราก่อนเป็นระดับแรกดังนั้นก็รองเท้าที่แฟตๆเนี่ยมันก็จะสัมผัสฟีลลิ่งของรถได้ดีกว่าอย่าไปนอกเรื่องรถมากเอาเป็นว่าคู่นี้ความสบายเนี่ยผมถ้าเทียบให้5ระดับเนี่ยผมให้อยู่ประมาณ2 ถึง 3แล้วกันคือมันไม่ได้สบายมากหรอกแต่ว่าบางคนอาจจะมีคนที่ชอบความแบนๆนะเหมือนเดินเท้าเปล่าผมว่า Speed Cat ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 3,700 เองถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ถือเป็นคู่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานลุยๆได้เลยผมลุยทั้งแบบพื้นดินพื้นโคลนอะไรเงี้ยก็เลอะขอบเวลามันเลอะหน่อยมันก็จะรู้สึกว่ามันดูคลาสสิกดีดูแบบไม่ตกรุ่นก็ทุกวันนี้ Speed Cat วางขายหน้าช็อป Puma เต็มไปหมดนะครับหาซื้อง่ายไม่ต้องพีแล้วก็ใครที่ชอบรองเท้าแบนๆผมแนะนำเลย Speed Cat ครับคู่ถัดมาในกลุ่มรองเท้าพื้นแน่นเนาะอันเนี้ยเพิ่งเคยรู้เหมือนกันว่าเขาทำรองเท้าใส่เดินจริงจังขนาดนี้ด้วยจะเห็นว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยทำรองเท้าใส่เดินออกมาเลยซึ่งจริงๆเราก็มีหลายแบรนด์นะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ครบทุกแบรนด์ที่เขาตั้งใจทำรองเท้าใส่เดินขึ้นมาผมแนะนำรุ่นนี้ครับ Merrell Speed Arc Matisse ครับรุ่นนี้ใครเห็นเราน่าจะรีวิวเป็นแบบภาพนิ่งไปแล้วแต่ว่ารีวิวที่เป็นวิดีโออย่างเงี้ยคงยังไม่ได้พูดถึงเนาะก็เลยหยิบมารวมในคลิปรีวิวรองเท้าใส่เดินจริงจังไปเลยเพราะว่าคู่นี้อยากแนะนำมากๆเพิ่งได้ไปลองเมื่อไม่นานนี้ประมาณเดือนที่แล้วนะก็ไปร่วมงานกิจกรรมกับ Cruise Control นะเขาเอา Speed Arc Matisse เนี่ยมาใส่เดินแล้วก็ชมเมืองถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งที่ใส่สบายมากๆคือหน้าตามันดูไม่เหมือนรองเท้าใส่เดินนะมันเป็นดูเหมือนรองเท้าวิ่งด้วยซ้ำดูดิมันมีความเหมือนโค้งๆนะแล้วก็มีปุ่มๆให้อารมณ์เหมือนโฟมยุคใหม่ๆนะแต่ว่ามันเป็นรองเท้าไฮกิ้งแล้วก็รองเท้าใส่เดินจริงๆครับที่เขาออกแบบมาเลยซึ่งไอตัวเทคโนโลยีตรงนี้แหละมันจะเป็นแผ่นเหมือนแผ่นไนลอนนะแผ่นพลาสติกมาขั้นระหว่างตัวโฟมนะซึ่งโฟมตัวนี้เขาใช้ชื่อว่าโฟม Float Pro นะครับ Float Pro นะมันก็จะเป็นออกแนวมาเป็นแบบโฟมก้อนๆแบ่งออกเป็น 4-5 ก้อนเนี่ยแล้วก็มีรูระหว่างตรงนี้มันมองเห็นทะลุด้วยนะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยขั้นด้วยแผ่นตรงกลางที่แข็งๆคือมองหน้าตามันบวมๆแบบเนี้ยเหยียบลงไปใครจะอาจจะนึกถึงฟีลลิ่งมันจะนุ่มๆใช่ไหมแต่เปล่าครับมันแน่นปักเลยมันแน่นแบบแน่นปัก
แน่นแบบแน่นเฟิร์มปักๆเลยคือเหยียบลงไปแทบไม่จมเลยด้วยซ้ำทำให้นี่แหละครับคือคาแรคเตอร์ของรองเท้าใส่เดินทั้งวันที่สบายมากๆผมเอาไปใส่เดินทั้งวันมาหลายรอบแล้วก็ถือว่า Speed Arc Martis เนี่ยเป็นรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ใส่เดินสบายจริงๆโดยเฉพาะใครที่ใส่ยืนนานๆผมว่าโอเคการใส่ยืนนานๆค่อนข้างเป็น challenge ที่ยากสำหรับรองเท้าเนี่ยเพราะว่ายืนนานๆยังไงโฟมมันก็จะค่อยๆจมเนาะแต่ว่าแบรนด์ไหนล่ะที่ทำให้มันจมได้น้อยที่สุดก็มีเทคนิคหลายอย่างนะอย่างเช่นทำโฟมให้แน่นไปเลยทำให้มันจมยากๆนะโอเคเดินมันอาจจะไม่สบายมากแต่ว่ายืนทั้งวันสบายแน่นอนหรืออีกแบบนึงก็แบบนี้ครับใช้แผ่นเข้ามาช่วยคั่นทำให้โฟมที่มันจมเนี่ยมันกดลงมาเจอแผ่นมันก็จะรู้สึกเฟิร์มแน่นขึ้นคู่นี้มันก็เลยกลายเป็นรองเท้าที่ใส่เดินทั้งวันได้ใส่ยืนทั้งวันได้ใส่ลุยได้แล้วก็ง่ายมากๆตรงที่มันมีเชือกแบบล็อกให้แบบนี้นะมันก็สามารถรูดทีเดียวแล้วก็ล็อกได้เลยแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบมากๆคือสีครับสีมันเท่มากๆเลยดูดิคือสีมันจะแบบว่ามันจะออกเทาๆแล้วก็ตัดเลเยอร์คือเห็นแบบผ่านๆเนี่ยมันอาจจะนึกถึงรองเท้าแบบพวกตระกูล990ของ New Balance น่ะนะมันน่าจะกลิ่นอายประมาณนั้นเลยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นรองเท้าที่พอใส่ไฮกิ้งได้ด้วยนะเพราะว่าพื้นมันเป็นไวบรัมครับเห็นไหมสีเหลืองๆนี้เป็นสัญลักษณ์ของไวบรัมที่มีดอกยางประมาณหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ลึกมากแต่พอให้เดินตามเอาออฟโรดได้บ้างอาจจะไม่ถึงขนาดขั้นเทรลเทคนิคอลจ๋าๆหรือเทรลจ๋าๆจัดที่จะช่วยเกาะได้นะแต่ว่าผมว่าเอาไปใส่เดินลุยๆใส่เดินเท่ๆไฮกิ้งเบาๆแบบทางไม่ชันมากเนี่ยผมว่าสบายเลยคู่เดียวจบทั้งถนนทั้งออฟโรดคะแนนเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ4ครึ่งเลย4ครึ่งถึง5อ่ะ4ครึ่งถึง5เพราะว่ามันค่อนข้างสบายแล้วก็คือมันออกแบบมาเพื่อการเดินมันก็จะได้เปรียบนิดนึงนั่นแหละว่ามันมีแผ่นมีเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยในเรื่องความเฟิร์มทำให้การเดินตลอดทั้งวันเนี่ยมันเป็นไปได้ราบรื่นเนาะราคาอยู่ประมาณ 6,000 นิดๆแต่ผมเห็นว่ามันเซลล์ค่อนข้างหนักนะเหลือประมาณ 3,000 ปลายๆลองส่องดูใน Shopee ของ Merrell ก็มีนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยไปลองดูกันมาต่อกันอีกแบรนด์นึงนะครับที่ถือว่าไม่เคยได้ยินเหมือนกันแล้วก็ส่วนมากเราจะได้ยินในแคตตากรีอื่นๆนะครับนั่นคือ425 degree ครับคุณได้ยินชื่อแล้วนึกถึงอะไรเคสโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ว่าเขานำเข้ารองเท้าแล้วครับนี่คือ NIID Radical Pilgrim V1 ครับแหมชื่อยากเชีย Pilgrim V1 นะครับก็จริงๆเป็นใครเคยเห็นแบรนด์ NIID นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ NIID เนี่ยทำกระเป๋านะครับที่425 degree เนี่ยเขานำเข้าอยู่แล้วก็เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อใส่เดินโดยเฉพาะครับทำให้คู่นี้ตรงโจทย์วันนี้มากๆรองเท้าใส่เดินเนี่ยหน้าตามันก็เหมือนจะรองเท้าวิ่งเนาะแต่ว่าเทคโนโลยีที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมีมากกว่านั้นครับเขาใช้โฟมเนี่ยที่มีวัสดุของหลากหลายประเภทนะถ้าผมไปเท่าที่ไปอ่านมาเนี่ยมันใช้ผสมกันหลายๆสูตรผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาใช้ตัวไหนบ้างแต่ว่าได้ชื่อออกมาชื่อว่า Dynamic Chassis นะครับก็คือเป็นโฟมทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะเห็นว่ามันจะมีก้อนหนึ่งที่มันอยู่ตรงนี้นะด้านบนแล้วก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ซึ่งผมลองจับดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าความแตกต่างมันคนละเลเวลมากเลยนะตรงนี้มันจะแน่นๆหน่อยแต่ว่าตรงส้นเนี่ยมันจะนุ่มมากๆมันจะนุ่มกว่าทำให้เวลาเดินเนี่ยส้นมันก็เหมือนจะว่ามีตัวรองรับแรงกระแทกตรงที่ส้นนิดนึงก็จะสบายขึ้นรวมถึงตรงนี้นะขอบนอกสุดที่เป็นแผ่นยางเนี่ยก็จะแข็งไปเลยแถมชั้นบนสุดยังเป็นพลาสติกอีกนะเนี่ยตรงเนี้ยชั้นเนี้ยบนสุดมันจะเป็นพลาสติกรองอีกชั้นนึงอีกเห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าพลาสติกแข็งเฟิร์มนุ่มแล้วก็แน่นสุดเห็นไหมเป็น4ชั้นอ่ะที่อยู่ด้านใต้เท้าแผ่นพลาสติกโฟมที่เฟิร์มโฟมที่นุ่มแล้วก็แผ่นยางข้างนอกที่แข็งๆแน่นๆนะถือว่าเป็นชั้นที่อยู่ใต้เท้าเรา4ชั้นคิดดูดิฟีลลิ่งมันจะเป็นยังไงไม่ต้องนึกเลยใช่ไหมมันแน่นมากๆครับมันคือฟีลลิ่งของรองเท้าใส่เดินจริงๆซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าผมลองไปใส่เดินมาทั้งวันแล้วเขาบอกว่าให้เดินสัก 19,000 ขึ้นนะมันจะทำให้รู้สึกว่าความสบายมันจะแสดงผลให้ชัดเจนขึ้นซึ่งก็เป็นอย่างนั้นอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนี่ยว่ารองเท้าที่มันแน่นๆมากๆเนี่ยเวลาเดินทั้งวันอ่ะการกดตัวของตัวโฟมอ่ะมันจะกดได้น้อยแล้วมันก็ยังทำให้มันยังทำงานได้ดีแม้ว่าเราจะเดินไป19,000 29,000 หรือ 39,000 ก็ตามคู่นี้ผมอาจจะมีข้อระมัดระวังนิดนึงตรงที่ว่าการเลือกไซส์มันอาจจะยากนิดนึงคือเขาก็จะมีตารางไซส์ให้ดูแหละว่าไซส์เราความยาวเท้าเท่าไหร่26หรือ27เซนไซส์9 US หรือว่า10 US อะไรเงี้ยคือผมมาเท้าปกติผม26เซนก็ใส่รองเท้าก็ใส่27เซนนะก็จะบวกมาประมาณ1เซนแต่ว่ารุ่นเนี้ยผมก็ใส่ตรงไซส์นะก็คือเขาก็บอกอยู่ว่า9 US 27.4 มมเนาะ
ซึ่งปรากฏว่าพอใส่แล้วเนี่ยมันพอดีครับปลายมันเชิดนะพอเวลาเราใส่เท้าเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเท้าเรามันกระดกขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวนี้มันบังคับเชิดขึ้นมาแล้วก็มันเลยทำให้นิ้วโป้งเราไปชนกับด้านบนนี้เนาะทำให้รู้สึกว่าจริงๆถ้าใส่เผื่อสักครึ่งไซส์หรือว่าสัก1ไซส์อ่ะผมว่ามันจะกำลังดีเลยนะก็ลองดูแล้วกันครับถ้าใครใส่9 US หรือ27เซนเหมือนผมอ่ะก็แนะนำให้ไปใส่สัก 9.5 นะคู่นี้หรือสัก10เลยก็ได้ผมว่าน่าจะใส่ได้อยู่เพราะว่าใส่เดินเนี่ยยังไงถ้าเดินทั้งวันจริงๆนะเท้าเราขยายมันก็จะซัพพอร์ตได้พอดีอันนี้ผมว่าผมใส่พอดีไปนิดนึงแล้วก็ที่ชอบก็คือมันก็จะเป็นรูร้อยเชือกรูดเชือกแบบนี้อีกแล้วนะครับเหมือนคู่เมื่อกี้เลยก็ใส่ง่ายดีแล้วก็เหน็บเชือกไปไว้ด้านล่างได้ปลายมันจะเป็นแบบ2แง่งแบบนี้ก็เท่นะคือสีเนี่ยผมเห็นแล้วมันจะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีออกอันเนี้ยโคแอชเนี่ยสีออกเทาๆนะผมว่าก็สีเทาสวยดีช่วงนี้เทากับขาวกำลังอินนะของขาวเข้าเยอะมากแทนของดำแล้วก็เลยได้สีเทามาลองใส่ดูใส่ได้โอเคครับนี่ข้างล่างนอกจากตัวที่ผมบอกว่ามันมีแผ่นนะเห็นนะเท่าที่ดูมันเหมือนมันจะเป็นแผ่นคาร์บอนด้วยนะคือมันไม่ได้มีแค่ตัวโฟมอย่างเดียวนอกจากเนี่ย4-5 ชั้นแล้วเนี่ยมันมีแผ่นคาร์บอนอยู่ข้างในมันก็เลยทำให้รองเท้ามันค่อนข้างแข็งอ่ะคือใส่เหยียบลงไปเนี่ยแน่นแทบไม่จมเลยผมเดินแบบเกิน 19,000 อ่ะมันก็ยังรู้สึกเหมือนก้าวแรกๆที่เดินคือแน่นมากๆเอาว่างั้นเถอะตัวนี้คะแนนผมให้น่าจะอยู่ที่ประมาณ4นะก็คือพอมันออกแบบมาเพื่อการเดินโดยเฉพาะเนี่ยมันก็จะได้เปรียบนิดนึงคู่อื่นมันอาจจะเป็นรองเท้าสนีกเกอร์ใส่ชีวิตประจำวันมากมันไม่ได้เน้นเทคโนโลยีฟังก์ชันเพื่อการเดินขนาดนั้นแต่ว่าอย่างพิลกริม V1 เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อการเดินมันก็จะให้คะแนนมันเพิ่มขึ้นนิดนึงดังนั้นก็นี่ครับพิลกริม V1 เนาะราคาผมเห็นอยู่ประมาณ 4,500 นะประมาณเนี้ยถ้าบวกลบก็น่าจะไม่น่าจะเกินนี้แล้วก็มีหลายไซส์ให้เลือกลองเข้าไปดูในเว็บ425 degree ก็ได้เขาไม่ได้ลงในพวก e-commerce นะก็ลองเข้าไปส่องของ425 degree ดูนะครับเผื่อได้เคสโทรศัพท์เพิ่มด้วยโอเคพิลกริม V1 ครับรองเท้าใส่เดินโดยเฉพาะสวยดีโอเคของแก๊งเฟิร์มผมมีอีกรุ่นหนึ่งก็ใกล้ครบแล้วนั่นก็คือ Air Max DN8 ครับจริงๆคู่นี้เป็นรองเท้าที่ออกมาตอน Air Max Day นะเมื่อประมาณ26 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็เคยรีวิวไปแล้วแหละทั้งในรูปแบบคลิปสั้นแล้วก็เป็นภาพนิ่งเนาะแต่ว่าพอมันเป็นวิดีโอที่มันใส่เดินเนี่ยผมก็เลยอยากเอากลับมาเน้นอีกทีหนึ่งเพราะว่าจริงๆ Air Max DN เนี่ยมันออกมาประมาณ24ละปี24ซึ่งเป็น DN ตัวแรกที่ไม่ใช่ DN8 เนี่ยมันก็จะเป็นท่อลมอากาศแบบเนี้ย4ตัวซึ่งเป็นเทคโนโลยี Dynamic Air นะครับเขาเป็นเหมือนท่ออากาศแต่ก่อนเราจะคุ้นเคยว่าเทคโนโลยีแอร์มันคือการอัดอากาศเข้าไปในชั้นพลาสติกตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่เดินอยู่บนอากาศถามว่าสบายไหมในช่วงเวลาหนึ่งมันก็เคยสบายแหละแต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลแล้วนะทำให้รองเท้าพวกที่มันมีพลาสติกอยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะมันจะไม่ได้นุ่มแบบที่รองเท้านักวิ่งใส่กันในยุคหลังๆทำให้ Air Max DN เนี่ยผมก็จัดให้มันเป็นกลุ่มรองเท้าที่มันค่อนข้างเฟิร์มจนถึงแน่นเนาะถามว่าสบายไหมผมว่าใส่ได้แต่ว่าความสบายมันน่าจะอยู่ประมาณผมให้ประมาณ3ละกันมันไม่ได้สบายมากนะตัวรองเท้าเนี่ยทรงมันจะดูบวมๆนิดนึงแต่ว่าปลายเท้ามันจะค่อนข้างบีบนะคือผมใส่ตรงไซส์นะ9 US แต่คิดว่าเผื่อสักครึ่งไซส์เนี่ยน่าจะดีกว่าสบายหน้าเท้ามากกว่าคือพอมันเป็นไลฟ์สไตล์ของ Nike หลายๆรุ่นผมว่ามันค่อนข้างเรียวและบีบนะเพราะว่าผ้ามันค่อนข้างหนาพอผ้ามันหนาเนี่ยมันเลยทำให้พื้นที่ภายในเท้าเรามันเล็กลงมันก็เลยทำให้เท้าเราเหมือนจะห่ออยู่หน่อยนึงใส่เพิ่มอีกสักครึ่งไซส์น่าจะดีกว่านะครับแต่โดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรครับคือผมว่ามันค่อนข้างเฟิร์มนะพอเฟิร์มมากๆมันก็เลยใส่เดินค่อนข้างแน่นประมาณนึงแล้วก็ใช้ได้ตลอดทั้งวันนะคือเดินยาวๆได้เลยก็ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงครับราคาค่อนข้างอาจจะสูงนิดนึงประมาณ 6,000 นะ 6,000 กว่าก็ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นเนี่ยก็มีคู่ที่ไล่เลี่ยกันอย่างเช่นพวก Speed Arc เนี่ยก็ลองดูส่วนตัวผมจะชอบ Speed Arc มากกว่าหน่อยนึงโอเคและนี่ก็คือแก๊งเดินโฟมแน่นทั้งหลายนะที่เรายกมามีทั้งหมด4คู่ใครที่ชอบรุ่นไหนเฟิร์มแบบไหนเฟิร์มมากเฟิร์มน้อยยังไงมาลองคอมเมนต์กันดูนะนี่แค่แก๊งเดียวก็ประมาณนี้ที่ผมแยกไว้ให้ในปี 2025 น่าสนใจครับแก๊งนี้แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบแน่นมากๆเฟิร์มมากๆผมมีอีกตัวเลือกให้คุณนะครับเป็นรุ่นที่แบบสมดุลกำลังดีกลางๆเดี๋ยวไปดูว่ามีคู่ไหนบ้างมาต่อกันที่แก๊งที่2ครับแก๊งนี้เป็นแก๊งที่สมดุลครับผมมีให้มาอีก4คู่ด้วยกันเดี๋ยวไปดูเลยคู่แรกที่อยากจะแนะนำครับเป็นรองเท้าวิ่งนะเป็นหนึ่งในรองเท้าวิ่งที่มีไม่กี่คู่ในลิสต์นี้แต่ว่าอยากจะแนะนำคือรุ่นนี้ครับ
860 V14 ครับNew Balance 860 V14 เนี่ยก็เป็นรองเท้าวิ่งเนาะที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานมานี้ประมาณเดือนที่แล้วเนาะแต่ว่าที่อยากจะแนะนำที่มันเป็นรองเท้าวิ่งเพราะว่าผมรู้สึกว่ารองเท้ามันเฟิร์มถึงขนาดที่เราว่าใส่เดินใส่วิ่งก็สบายใส่เดินก็ไม่แย่เลยใส่วิ่งก็ค่อนข้างดีมั่นคงดีนะครับเหตุผลที่เอา 860 V14 มาแนะนำเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยเรามีทั้ง 2002 R 19แล้วก็พวก860 V2 เนาะแล้วก็รวมถึง 990 V6 ไปแล้วนะในคลิปเดิน 2024 2025 ก็เลยอยากหาตัวเลือกอื่นๆนะที่ไม่ใช่รองเท้าไลฟ์สไตล์แต่เราว่าเราไม่ได้ซื้อ New Balance ไลฟ์สไตล์เลยมาเจอคู่นี้แล้วชอบมากๆด้วยความที่มันเป็นคอลเลคชันเกเดย์ด้วยนะมันก็ตอบโจทย์ความเป็น New Balance ด้วยระดับหนึ่งแล้วก็จริงๆคนจะไปเททางด้าน1080 V14 แต่ผมว่า860 V14 เนี่ยเป็นแบบunderdog ที่คนไม่ค่อยได้พูดถึงแต่มันค่อนข้างสบายแล้วก็สวยมากสีมันจะดูแบบว่ามีการตัดเลเยอร์ชัดเจนอะเทาอ่อนเทาเข้มมีเทากลางๆอะไรเงี้ยตัดกับครีมขาวๆข้างล่างอะไรเงี้ยมันทำให้รองเท้ามันค่อนข้างโดดเด่นดีมันสีมันชัดเจนแบ่งช่วงกันชัดเจนดีเนาะมีจังหวะดีมากแล้วก็ความสบายเนี่ยผมยกให้เลยถือว่าเป็นรองเท้า New Balance คู่หนึ่งที่แม้จะขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนะแต่ว่าคู่นี้มันจะออกเฟิร์มๆหน่อยสบายมีความนุ่มติดอยู่เพราะว่าโฟมที่เขาใช้เนี่ยมันเป็น Face Foam X ครับผม Face Foam X เนี่ยมันคือตัวที่มันนุ่มสบายสุดๆของ New Balance เลยนะแต่ว่ามันขั้นโฟมข้างล่างด้วย Face Foam ธรรมดามันเลยเป็นความนุ่มที่มากกับน้อยกำลังดีมาเจอกันตรงกลางแล้วผมว่ามันขั้นด้วยคืออันเนี้ยมันจะมีแผ่นด้านในเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงเนี้ยเป็นแผ่นกลางๆอย่างที่บอกลองเทคโนโลยีในการช่วยในการเรื่องซัพพอร์ตเนี่ยมันมีหลากหลายนะไม่ว่าคุณจะใช้โฟมที่มันแน่นเพื่อมาช่วยซัพพอร์ตหรือคุณจะใช้แผ่นแบบเนี้ยที่มันไม่ใช่แผ่นคาร์บอนนะผมว่าน่าจะเป็นแผ่นพลาสติกไนลอนนะมาช่วยคือเส้นข้างนอกมันมองไม่เห็นนะมันไม่เห็นแค่นี้แต่ว่าข้างในเนี่ยนะมันเป็นเส้นอย่างนี้เลยซึ่งตัวแผ่นมันก็ช่วยทำให้เสริมความมั่นคงทำให้การเดินหรือการวิ่งเนี่ยมันค่อนข้างสบายลงได้เต็มเท้าซัพพอร์ตได้ดีมากทำให้860 V14อยู่ในลิสต์นี้ด้วยและราคาก็ไม่แรงนะผมว่ามันอยู่ประมาณ 5,000 กว่า 5,000 กลางๆนะซึ่งค่อนข้างตอบโจทย์ครับดูสีมันก็สามารถใส่ไปทำงานได้ใส่เดินได้ใส่เที่ยวได้เลยเพราะว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ใครหลายคนมองข้ามคิดว่าความสบายมันน่าจะอยู่เรทประมาณ4ถึง 4.5 นะอาจจะไม่สบายที่สุดผมว่าแต่ว่ามันก็อยู่ตัวท็อปแรกๆเลยที่อยากจะแนะนำนะครับใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองไปลองดูนะแต่ถ้าใครชอบนุ่มมากๆ1080 V14 ก็มีอีกคู่หนึ่งผมก็มีนะแต่ว่าไม่ค่อยอยากจะแนะนำว่าใส่เดินเพราะว่ามันนุ่มไปนิดนึงคู่นี้ถ้าเทียบกันภาษีดีกว่าเยอะมาคู่นี้ดีกว่านะครับ860 V14 ไปลองดูครับถัดมาคู่นี้เคยพูดถึงไปแล้วมีคลิปรีวิวไปแล้วด้วยแต่ว่าอยากพูดซ้ำเพราะว่ามันดีจัดๆเลยนั่นคือ Under Armour Slip Speed Mega ครับผมคู่นี้เป็นคู่ที่เคยเอาไปชนตอนนั้นชนกับ Pegasus 41มั้งในปีก่อนแต่ว่าเอาจริงๆ Under Armour เนี่ยไม่ได้มีโมเดลออกมาเพื่อรองเท้าเดินโดยเฉพาะนะแต่ผมว่า Slip Speed เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสำหรับการใช้โฟม Flow นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนี่ Flow นะ UA Flow ซึ่ง Flow เนี่ยมันจะเป็นโฟมที่ค่อนข้างเฟิร์มเวลาเดินเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าตึบเบรกก็เอี๊ยดอยู่ในรองเท้าบาสหลายๆรุ่นของ Under Armour รองเท้าเทรนนิ่งต่างๆซึ่งรองเท้าบาสรองเท้าเทรนนิ่งมันต้องการยึดเกาะที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงลงได้เต็มเท้านะมันจึงดึงคาแรคเตอร์ของโฟมาใช้กับรุ่นนี้แต่ว่ามันเพิ่มสัดส่วนครับมันทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมันกำลังดีแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นก็คืออะไรครับคือฟังก์ชันในการใช้งานมันครับผมชอบมากการที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะใส่เดินอยู่บ้านเหมือนรองเท้าทรงมิวอย่างนี้นะครับเนี่ยเหยียบส้นเข้าไปมันก็จะกลายเป็นรองเท้าใส่เดินไปได้หรือจะใส่สวมเป็นรองเท้าสนีกเกอร์ก็ได้นะครับมีหุ้มตรงข้างหลังเนี่ยส้นเท้าเนี่ยมันสามารถหุบได้แบบนี้นะก็เท่ดีรวมถึงเทคโนโลยีโบอาร์นะครับที่มันเป็นเชือกล็อกแบบนี้ไม่พอเราจะปลดล็อกเราก็คลายออกแค่นั้นเองเห็นไหมง่ายมากอีกอย่างที่เคยขายไปคือการเรืองแสงของมันครับตรงสีเหลืองๆตรงเนี้ยมันสามารถสะท้อนแสงได้ในที่มืดครับถ้าวางไว้เนี่ยในตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็จะเห็นคู่นี้มันฉายแสงอยู่ออกมานี่ก็เป็นกิมมิคของ Swift Speed Mega นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามา Mega ก็ Mega สมชื่อครับดูพื้นมันหนามากโฟผมว่าน่าจะเกือบ50 มิลได้5เซนสูงขึ้นมาแน่นอนและความสบายเนี่ยผมโคตรจะยกให้เลยว่า Swift Speed Mega แม่งสบายมากๆคือติดท็อปเลยผมให้5เอาจริงผมให้5เลย
คือความสบายนะให้5ส่วนเรื่องสีเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะสีนี้มันอาจจะแบบว่าใส่ยากนิดนึงแต่ว่าความสบายผมให้5เต็มมันสบายมากๆคู่นี้นะครับราคาอยู่ประมาณ 5,000 กลางๆอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำครับเป็นรุ่นยอดฮิตแหละในปีก่อนแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่ายังคงได้ไปต่อแล้วก็เรายังไม่ได้พูดถึงในคลิปก่อนหน้าเลยขอมารวมในนี้เลยแล้วกันนั่นก็คือ ASIC Gel Kayano 14ครับโอเคจริงๆกระแสของ Kayano 14มันก็ดรอปลงไปค่อนข้างเยอะแหละสีที่ออกมามันก็ถือว่าน้อยลงไปมากครับแต่มันก็จะมูฟไปทาง Kayano 20อะไรเงี้ยหรือว่ารุ่นอื่นๆของตัว ASIC ที่เป็น Sport Style นะแต่ว่า Kayano 14เนี่ยก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ถือว่าใช้งานบ่อยครับแล้วก็มีความสบายอยู่ในเลเวลที่สูงผมให้เกรดอยู่ที่ประมาณ 4-4.5 เลยเนาะเท่ากับ860-24เลยประมาณนั้นเลยคือมันอาจจะมีบางจุดที่ผมรู้สึกว่าพอมันใส่เดินนานๆมันแอบเมื่อยอยู่มันยังไม่ติดบาร์ที่แบบเลเวลสูงสุดอ่ะคือยังขอกักไว้ทัก 4.5 ละกันดังนั้นน่ะแต่ข้อดีของตัว Kayano 14เนี่ยคือมันแมทชุดง่ายครับเราตัดเรื่องความสบายนะเรื่องความเท่เนี่ยผมให้เลยให้5เต็มเลยก็ได้คือมันเท่มากคือเลเยอร์ของตัวหน้าผ้าการใช้เมทัลลิกต่างๆสีสันต่างๆเนี่ยมันสวยมากๆลงตัวมากๆแล้วก็สีดำสีนี้มันถือว่าเป็นสีที่ไม่ได้คอลแลบอะไรเลยนะแต่ผมว่ามันทำได้ลงตัวมากๆใครที่ชอบสีดำอะไรเงี้ยKayano 14มีให้เลือกเยอะมากๆสีดำสีเทาต่างๆสีผมว่าตอนนี้น่าจะออกมาเกิน 30-40 สีแล้วอะมันก็ยังคงหาซื้อได้ในช็อป ASIC ทั่วๆไปนะครับใครที่ยังไม่เคยลองก็ไปลองดูได้ครับราคาอยู่ประมาณ5กลางๆถึง5ปลายๆไม่แย่เลยสำหรับ Kayano 14สุดท้ายครับของแก๊งที่เฟิร์มกำลังดีผมแนะนำรุ่นนี้เป็นรุ่นง่ายๆที่จับต้องได้ดีที่สุดราคาอาจจะเบาๆหน่อยนั่นก็คือ Mizuno MXR นะครับ MXR เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่รุ่นเริ่มต้นไหมคือคนอาจจะไปนึกถึง Web Rider 10เนาะที่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่มันสูงขึ้นมาจาก MXR เนี่ยมันตัดเลเยอร์ต่างๆออกไปตัดเทคโนโลยีบางอย่างออกไปทำให้เข้าถึงง่ายขึ้นจำราคาไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณ4ปลายๆนะความสบายของมันเนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้กับรุ่นASIC Gel 1120อะไรประมาณนั้นอ่ะคือเลเวลมันใกล้ๆเคียงกันหรือประมาณ2160น่ะมันจะประมาณไม่ได้ตัวท็อปสุดมันก็ต้องเป็น Web Rider 10เนาะที่มันเทคโนโลยีสูงกว่านั้นแต่ว่า MXR เนี่ยผมว่าคอลเลกชันเนี่ยเป็นคอลเลกชันที่ทำสีออกมาดีมากคือMizunoเนี่ยหลายๆรุ่นมันจะออกไปทางเฟิร์มนะคือเอียงไปทางแน่นนิดๆด้วยแต่ผมว่ามันยังอยู่ในจุดที่พอรับได้ว่าเนี่ยมันยังมีความนุ่มติดมาอยู่ไม่เนี่ยโดยเฉพาะตรงส้นเท้าเนี่ยมันจะเป็นโฟมที่กดลงไปได้เนี่ยมันจะมีความนุ่มอยู่แต่ว่าด้วยความที่รองเท้ามันค่อนข้างบางนะพื้นมันจะบางกว่ารุ่นอื่นๆมันก็เลยทำให้ความนุ่มหรือความอะไรที่มันให้มาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างกระด้างหน่อยมันจะไม่ได้หนาจนนุ่มหนานุ่มจนที่แบบกดแล้วมันยังพอรู้สึกว่ามันซัพพอร์ตอยู่แต่เนี้ยพอมันบางปุ๊บกดลงไปมันอาจจะรู้สึกถึงฟีลของพื้นขึ้นมาไวกว่าก็ทำให้คาแรคเตอร์มันก็เลยจะออกไปทางเฟิร์มแน่นๆนิดหนึ่งนะอยู่ในแก๊งเฟิร์มได้ราคาน่ารักเป็นมิตรสีก็สวยด้วยยังมีแบบลูกเล่นแบบใส่สีม่วงอะไรเข้ามาตรงเนี้ยผมว่ามันเท่ดีก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งผมเห็นรุ่น MXR กับ Web Rider 10เนี่ยมีสีให้เลือกเยอะมากในร้าน Mizuno นะโดยเฉพาะช็อปที่Stadium 1ไปลองดูได้ครับราคาน่ารักเป็นมิตรกับ Mizuno แล้วก็ปีหน้า Mizuno น่าจะมีของเด็ดมาให้เลือกอีกเยอะเลยฝากติดตาม Mizuno กันด้วยนะ Mizuno Thailand ก็มีกิจกรรมหลายอย่างรวมถึงรันคับด้วยโอเคนี่ก็ความสบายลืมพูดถึงความสบายอันนี้ผมยกให้ประมาณ 5-4 ประมาณนั้นก็คือค่อนข้างใช้ได้อ่านไม่ได้แย่เลยแล้วก็ถือว่าโอเคครับใครที่มีงบน้อยอะไรเงี้ยในตัวเลือก4คู่เมื่อกี้ในยุคกลางๆผมว่า MXR ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวครับแก๊งนี้ก็ประมาณนี้นะครับแก๊งเฟิร์มสมดุลหน่อยไม่ได้แน่นจนเกินไปใครชอบฟีลลิ่งประมาณไหนลองมาคอมเมนต์กันดูนะสำหรับแก๊งนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกที่คิดว่าใช้งานได้บ่อยที่สุดเพราะว่ามันอยู่ในเลเวลที่กลางๆอาจจะไม่ได้นุ่มจ๋าอาจจะไม่ได้เฟิร์มจ๋าอาจจะไม่ได้แน่นจ๋านะแต่ว่าสบายกำลังดีหยิบเหนื่อยกันหรือยังครับก็ผ่านไปเกินครึ่งทางเริ่มท้อโอเคแก๊งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นแก๊งที่นุ่มจัดนุ่มหน่อยถ้าเทียบกับแก๊งอื่นๆเนาะก็เป็นตัวเลือกส่วนมากก็เป็นรองเท้าวิ่งด้วยทั้งหมดเลยถ้าจะเป็นรองเท้าวิ่งหมดเลยเนี่ยให้ดูไวๆก่อนมี2สีเองด้วยขาวกับดำโอเคไล่กันไปทีละคู่เนาะรุ่นนี้พูดถึงบ่อยมากแล้วก็ยังคงติดท็อปหลายๆรุ่นใช้งานบ่อยสุดๆทั้งเดินทั้งวิ่งผมยกให้รุ่นนี้เลยคือบอนได9ครับบอนไดเนี่ยผมใช้งานบ่อยมากความสบาย
ผมยกให้5เต็มอีกเหมือนกันครับคือมันเป็นรองเท้าวิ่งนะแล้วมันก็ทรงโค้งด้วยกลิ้งด้วยแต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันใส่สบายว่ะคือไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่ามันพอมันหนาใช่ไหมเราใส่เดินแล้วมันกลิ้งมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเวลาเราเดินมันเดินสนุกมันเดินเหมือนมันพยายามผลักเราไปข้างหน้ามันทำให้การเดินของเรามันแต่ละครั้งมันดูไวขึ้นกว่านิดนึงมันเหมือนพยายามเร่งเราแต่ว่ามันก็ซัพพอร์ตเราได้ดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่มันเป็นสีด้วยมั้งรวมถึงมันอาจจะโกงนิดนึงตรงที่ว่าเรามีสลักชื่อ Neighborhood ไว้ตรงนี้ด้วยนะมันก็เลยทำให้กลายเป็นนี่คือรองเท้าของเพจเราครับผมมันเป็นรองเท้าที่เราใส่บ่อยมากๆใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวใส่ไปต่างๆทุกอย่างบอนได9เอาอยู่หมดเลยผมยังไม่เห็นคอลเลกชันบอนได10นะคิดว่าบอนได9คงอยู่ได้ตลอดทั้งปีดังนั้นใครที่เล็งๆบอนได9อยู่ซื้อได้เลยครับไม่ต้องรอยังไงมันยังอยู่กับเราไปอีกนานโดยเฉพาะสีดำแบบนี้โคตรจะเท่แทบจะเป็นคู่สีที่หมดก่อนสีอื่นเสมอนะครับรุ่นถัดมาครับนี่เลยครับยอดฮิตของฝั่งโฮก้าอีกเหมือนกันนั่นก็คือ Mafate Speed Light 4นะครับก็อันนี้เป็นรองเท้าออเทเรนรองเท้ากึ่งเทรลนิดนึงนะครับก็พื้นจะเป็นดอกยางไวบรัมอย่างนี้เลยแต่ว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่เดินก็ได้ใส่วิ่งถนนก็ได้ใส่เทรลก็ได้อีกเหมือนกันคือเป็นคู่ที่ all around มากๆคือใช้งานได้หลากหลายมากผมจริงๆถ้าเทียบกันนะผมใส่เดินบ่อยสุดด้วยซ้ำคือมันเป็นรองเท้าที่ได้อิทธิพลมาจากตอนที่เป็นโฮก้าคอลแลบกับ Certify นะครับแล้วก็เขาทำสีออกมาเป็นสีแบบเบสละไม่ได้คอลแลบละเป็นรุ่นที่โฮก้าทำเองโดยเฉพาะแล้วก็ดึงเอลิเมนต์ต่างๆของคอลแลบนั้นกลับมาแต่ว่าเปลี่ยนหลายๆอย่างนะผมสังเกตดูก็คือเปลี่ยนวัสดุหน้าผ้าใหม่ให้มันมีความทนทานมากขึ้นเปลี่ยนเส้นสายต่างๆแล้วก็ดูให้มันใช้งานได้จริงกว่าตอน Certify นะ Certify มันจะดูบอบบางหน่อยๆผ้ามันดูแบบน่าจะเกี่ยวกิ่งไม้ขาดอันเนี้ยโอเคมันก็อาจจะยังเกี่ยวกิ่งไม้ขาดอยู่แต่ผมว่ามันดูเหนียวขึ้นนิดนึงก็เลยทำให้เป็นรุ่นที่ดูใช้งานได้จริงนะผมก็ใส่วิ่งถนนมาหลายครั้งใส่วิ่งเทรลด้วยแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวเลยครับโดนกัดยับครับตรงส้นเท้าเนี่ยเลยทำให้แบบว่ามันอาจจะใช้งานเทรลจริงๆไม่ได้นะผมโดนกัดเลือดกระฉูดดังนั้นความสบายเนี่ยจะแบ่งยังไงดีจะแบ่งถนนเทรลไหมคือถ้าแบ่งถนนอย่างเดียวเนี่ยผมให้มันเต็ม5เหมือนกันแต่ว่าถ้ามีเทรลด้วยเนี่ยผมก็ต้องลดลงมาเหลือสัก4นะครับเพราะว่ามันกัดส้นจริงๆถือว่าใช้งานได้ครับไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งแต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่บอกใครที่ไปเทรลวิ่งเดินทางชันที่มันเดินอย่างเงี้ยที่ต้องแอนเท้าอย่างเงี้ยมันทำให้ไอตัวส้นเท้ามันไปงับกับตัวส้นเท้าเราแล้วมันก็เลยขูดเสียดสีทำให้ส้นมันถลอกได้นะครับดังนั้นก็ระมัดระวังในการใช้งานและกันบางคนไม่เคยใช้แต่อยากได้แต่จะบอกว่า Mafate Speed 4 Light ครับในปี 2026 สีมันสวยกว่านี้เยอะผมไปเห็นมาแล้วโคตรสวยจนแบบว่าน่าจะต้องมีอีกคู่หนึ่งเลงรอไว้เลยนะครับใครที่เป็นแฟน Mafate Speed 4 Light เนี่ยรอครับรอปี 2026 คุณได้เจอสีโหดๆแบบที่โฮก้าทำเองแน่นอนยังไงรอติดตามกันได้เลยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็นกระแสยอดฮิตอยู่รับในเฉพาะกลุ่มนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ความสวยงามมันโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาเราก็เลยขอยกมารวมในคลิปรองเท้าใส่เดินด้วยนั่นก็คือ Norda 005ครับผมคือจริงๆNorda เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างยูนิคนะเพราะว่า1คือราคามันค่อนข้างสูงแต่มันแลกมากับคุณภาพที่ค่อนข้างเพอร์เฟคครับคือคุณภาพมันหมดไปกับการที่ทำโฟมออกมาทำหน้าผ้าวัสดุออกมาคัตติ้งต่างๆออกมาสมราคาเลเวลที่มันเกือบหมื่นได้โดยเฉพาะ 005 เนี่ยราคามันทะลุหมื่นไปด้วยนะครับก็ทำให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าขยงในการที่จะเป็นเจ้าของหนึ่งมันจะแพงไปไหนวะราคาก็ไม่ค่อยลดด้วยแต่สิ่งที่คุณได้มาคุณได้อะไรบ้างครับ1คือโฟม TPE ครับแบบ 100% นะคือมันเป็นโฟมวัสดุเดียวกับตัว Adios Pro 4แต่ Adios Pro 4เขาจะผสมกับโฟมวัสดุอื่นๆนะแต่เนี้ยมันเป็น TPE ที่เบส 100% เลยคือความนุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันได้ 100% แน่นๆคือมันเป็นนุ่มแบบว่าเวลาเราวิ่งเราเดินอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเฟิร์มอยู่ไม่ได้นุ่มยุบลงมานะไม่ได้เด้งจ๋าขนาดนั้นมีความเฟิร์มกำลังดีแต่ว่าก็ตอบสนองได้ดีเหมือนกันหน้าผ้าเนี่ยมันจะมีความเหมือนกระสอบนิดนึงที่มันเหนียวแน่นๆคือไม่รู้ว่ามันไปผสมกันได้ยังไงจนทำให้อีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักมันเบามากครับน้ำหนักมันแบบผมว่าน่าจะแตะแบบ200แบบ200ต้นๆคือมันเบาจริงมันก็เลยกลายเป็นรองเท้าวิ่งเทรลนะ
ดูมันเป็นดอกยางนะแต่ว่าก็วิ่งถนนได้แล้วก็ใส่เดินเที่ยวได้ผมเห็นคนที่ไปต่างประเทศที่อยากได้รองเท้าใส่เดินใส่เที่ยวคู่เดียวก็เอานอร์ด้า0.5ไปใส่เดินกันเยอะนะครับก็ถือว่าสบายระดับนึงแหละผมให้เกรดความสบายอยู่ประมาณ 4-4.5 เลยนะอาจจะไม่ได้สบายสุดๆเพราะว่าความนุ่มที่มันให้มาเนี่ยมันเดินนานๆมันอาจจะมีการยุบบ้างแล้วก็ทำให้โฟมมันคืนตัวไม่ทันบ้างก็ลดหลั่นกันไปนะแต่ว่าถือว่าติดท็อปบาร์บนเลยแหละความสบายเนี่ยทั้งเรื่องสีด้วยสีก็ค่อนข้างสวยนะคือเทียบกับคู่อื่นเนี่ยสีตัวนี้จะค่อนข้างโดดเด่นเลยมันเป็นสีครีมแล้วก็ออกน้ำตาลตุ่นๆเทาตุ่นๆนิดนึงไม่เหมือนคู่ไหนที่อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่เชียร์ใครหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มวิ่งนะมันเป็นคู่ที่วิ่งถนนก็ได้วิ่งเทรลก็ได้เอาไปใช้คู่เดียวได้จบเลยแล้วก็ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าความคุ้มค่าความสวยงามต่างๆผมว่านอร์ด้าให้คุณได้สมราคากับที่เสียไปแน่นอนติดอย่างเดียวก็คือความที่โฟมมันค่อนข้างนุ่มนะมันก็เลยอาจจะบอบบางนิดนึงผมไปวิ่งเทรลมาเนี่ยมันก็จะมีการเปิดโฟมมันก็จะเปิดบ้างมีแบบกิ่งไม้จิ้มแล้วก็แบบเนี่ยเป็นรอยแบบกิ่งไม้ถลอกบ้างอะไรเงี้ยโฟมมันจะมีความบอบบางหน่อยถ้าเหยียบโดนตอไม้หรือกิ่งไม้อาจจะทะลุได้นะมันไม่ได้แข็งแรงมากขนาดนั้นยังไงก็ระมัดระวังการใช้งานด้วยราคามันค่อนข้างสูงผมเองก็ถือว่าแยงอยู่เวลาเอาไปวิ่งเทรลอาจจะโดนกลัวมันเปอร์นะดูแบบโฟมมันโดนเกี่ยวจนแบบหลุดอะไรเงี้ยในที่สุดเราก็มาถึงคู่สุดท้ายครับคู่นี้จริงๆเนี่ยผมเอาไปใส่เดินนะแต่ว่ายังไม่ได้ลองใส่วิ่งจริงจังดูแต่เพื่อนก็running เอาไปใส่วิ่งแล้วก็ค่อนข้างประทับใจกับราคาที่ตั้งมาแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะมีอีเวนต์ของรองเท้ารุ่นนี้ด้วยนั่นก็คือ Anta PG7 ครับ Travel 2นะคู่นี้มันเป็นรองเท้าวิ่งกึ่งใส่เที่ยวได้ด้วยนะคือมันเป็นรองเท้าแบบ Daily Trainer ใช้งานทั่วไปราคาเป็นมิดโคตรตั้งราคาป้าย 2,300 แต่ว่ามันชอบมีโปรใน Shopee หรือในอีคอมเมิร์ซอื่นๆเนี่ยเหลือประมาณ1,000 กว่าคือรองเท้าราคา1,000 กว่าคุณคิดว่าจะได้อะไรไหมแต่ว่าสิ่งที่มันให้มาแม่งให้มาเยอะกว่าที่คิดครับมันเป็นของดีในราคาย่อมเยาที่เข้าถึงได้และอยากจะแนะนำมากๆสำหรับ Anta PG7 นี้นะคือตัวโฟมมันจะมีความนุ่มๆเฟิร์มๆนะคือไม่ได้นุ่มจ๋านั้นมีความเฟิร์มระดับนึงอยู่แล้วก็ตัวหน้าผ้าก็เป็นผ้าเมด2ชั้นตามสไตล์รองเท้า Daily Trainer ทั่วไปคือมันเป็นวัสดุกลางๆคุณภาพกลางๆราคาถูกแต่ว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆดีกว่าที่ราคามันตั้งไว้เยอะมากๆมัน underrate มากๆจนแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงอยากให้ไปลองกันโดยเฉพาะใครที่สนใจนะผมจะบอกว่าจะมีอีเวนท์ที่ผม Neverfoot นะครับกับทีมงานทั้งหมดจะร่วมกับ Anta Thailand ในการจัด City Run วันที่15 มิถุนายนนี้คิดว่าคลิปนี้คงออนก่อนใครที่สนใจอยากลองใส่ PG7 รุ่นนี้ก็มีให้ลองด้วยนะวันนั้นก็สามารถลงทะเบียนมาได้นะลองเข้าไปดูใน IG Anta Thailand หรือของ Neverfoot ก็ได้เดี๋ยวมีตัวโพสต์ที่มันโปรโมทอยู่แล้วก็ลิงก์สมัครด้วยใครสนใจลองไปติดตามกันได้เลยเพราะว่าอยากให้ลองจริงๆสำหรับ PG7 เป็นรองเท้าวิ่งจริงแต่ใส่เดินได้สบายแล้วก็ค่อนข้าง all around สำหรับใครที่อยากซื้อรองเท้าให้คุณพ่อคุณแม่หรือรองเท้าคู่วิ่งคู่แรกในราคาย่อมเยาราคาแบบไม่ถึง 2,000 ผมว่า PG7 อยู่ในตัวเลือกนี้นะลองดูโปรแล้วก็ช่วงใกล้ๆครึ่งเดือนเนี่ยครับ15เนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีโปรค่อนข้างเยอะลองกดดูได้เผลอๆอาจจะได้ต่ำพันด้วยนะสำหรับ PG7 ผมเคยเห็นคนมารีวิวแบบว่าไซส์ผู้หญิงอะไรเงี้ยต่ำพันด้วยซ้ำลองดูครับสีก็ค่อนข้างน่ารักนะสีมีสีขาวล้วนสีดำล้วนแล้วก็สีแบบขาวพื้นน้ำเงินอะไรเงี้ยแล้วก็สีขาวอย่างเงี้ยสีเรียบๆที่สามารถใส่ทำงานได้ด้วยสีดำทั้งคู่อย่างเงี้ยใส่ทำงานได้เลยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับสำหรับ PG7 ราคาประมาณ 2,300 แต่ว่ามีโปรอยู่ประมาณไม่ถึง 2,000 ยังไงก็ไปลองดูหมดกันไปกับแก๊งโฟมนุ่มทั้งหลายแหละสำหรับ4ตัวนี้ที่ผมอยากจะมาแนะนำเพราะว่าโฟมนุ่มยังไงก็ส่วนมากมักจะเป็นรองเท้าวิ่งนะก็ไม่อาจจะไม่ใช่รองเท้าไลฟ์สไตล์จ๋าที่เน้นความนุ่มขนาดนั้นเพราะว่าส่วนมากไลฟ์สไตล์ก็จะเน้นความเฟิร์มแหละเพื่อให้มันใส่งานได้สะดวกหน่อยแต่ว่าพวกโฟมนุ่มอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ยังพอมีข้อดีที่สามารถเอามาใส่เดินได้สบายใครที่มีรองเท้าคู่ไหนในแก๊งนุ่มๆมาแนะนำก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับก็วันเนี้ยจริงๆรองเท้ามันเยอะมากนะเยอะกว่านี้อีกแต่ผมก็ต้องคัดมาให้มันประมาณหนึ่งไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินกว่านี้แล้วตรงนี้ผมว่าคลิปน่าจะเกินครึ่งชั่วโมงแล้วแหละโอเคคลิปรองเท้าใส่เดินใส่เที่ยวก็ประมาณนี้2025มันอาจจะมีคู่อื่นที่เปิดตัวมามากกว่านี้ในช่วงครึ่งหลังเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาอัปเดตอีกทีตอนช่วงปลายปีแล้วกันว่ารองเท้าใส่เดินแห่งปีเนี่ย
ผมยกให้รุ่นไหนเผื่อใครจะไปตามเก็บทีหลังเนาะราคาตกรุ่นเผื่ออาจจะได้ถูกกว่าเดิมอีกก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยช่องของเราเอง Neighborhood เนี่ยเพิ่งจะครบรอบ10,000 follower ไปทาง IG เนาะทาง Facebook ก็เกินมาสักพักนึงแล้วดังนั้นก็เหลือช่อง YouTube ของเราช่องนี้ที่ยังไม่ถึง 10,000 Subscribe สักทียังไงก็ช่วยๆกันติดตามนะครับ follower กันไว้เยอะๆผมเองก็ตั้งใจจะทำให้ปีนี้เป็นปีที่ถึง10,000ให้ได้นะถ้ามันไปถึงได้จะดีมากๆแล้วก็คงมีอะไรมาแจกกระจายกันไปตอนช่วงสิ้นปีอีกทีนึงยังไงมาร่วมเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกันไปถึง10,000 ซับไวๆนะครับก็ขอบคุณที่ติดตาม Neighborhood มาตลอดครับว่าเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวแก๊งรองเท้าประมาณนี้มาให้ดูอีกเรื่อยๆช่วงนี้มีอีเวนต์เยอะนิดนึงมีจัดกิจกรรมวิ่งมากขึ้นดังนั้นก็ฝากติดตามฝั่งอีเวนต์ด้วยนะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรออกมาส่วนคลิปรีวิววันนี้ประมาณนี้ใครมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับปิดท้ายสั้นๆละกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็หลายคนอาจจะเห็นผมใส่เสื้อสีดำนะคงอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าจะบอกว่าเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อที่ทางเรานะครับ Neighborhood กำลังพัฒนาอยู่เป็นเสื้อประจำทีมเป็นเสื้อวิ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่เสื้อวิ่งเสื้อกีฬาทั่วไปนะมันจะเป็นเสื้อผ้าคอตตอนที่เราพัฒนาเส้นใยใหม่ให้มันเหมาะกับการออกกำลังกายได้ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง develop มันอยู่นะครับให้มันสามารถระบายอากาศได้ดีที่สุดแล้วก็สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างสบายเกรดค่อนข้างพรีเมียมเลยแหละเราเลือก คิดว่าทำทั้งทีก็คงจะทำให้ดีที่สุดตอนแรกคิดว่าจะทำมาให้ทีมใส่กันเองนะสำหรับเวลาไปออกงานหรือเวลาจัดกิจกรรมวิ่งต่างๆจะได้ให้มันเป็นธีมเดียวกันแต่ว่าพอด้วยความที่คุณภาพมันดีต้นทุนมันสูงเราก็รู้สึกว่าอยากให้คนอื่นที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่มาร่วมกิจกรรมของเราหรือว่าคนที่เป็นแฟนเพจของเราได้เป็นส่วนหนึ่งของจะเรียกว่าอะไรไงชุดนี้คอลเลกชันนี้ด้วยนะก็เลยอาจจะทำมาจำนวนหนึ่งแล้วกันไม่ได้เยอะบอกเลยว่าไม่เยอะมากเพราะว่าจริงๆอยากให้มันค่อนข้างลิมิเต็ดเนาะดังนั้นก็ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับก็คอลเลกชันเสื้ออาจจะมีกางเกงตามมาด้วยต่อไปรวมถึงแอคเซสซอรี่อื่นๆที่เกี่ยวกับการวิ่งแหละถ้าจริงๆเราทำของขึ้นมาเนี่ยเพราะจริงๆอยากจะให้แก๊งเราใส่นั่นแหละแต่ว่าใส่ในที่นี้คือใส่จริงๆนะใส่วิ่งจริงๆใส่ทำกิจกรรมจริงใส่ออกไปเดินจริงๆใส่แบบชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะคือทำออกมาแล้วไม่อยากจะให้มันวางเฉยๆดังนั้นก็เลยพิถีพิถันกับมันนิดนึงใช้เวลามาสักระยะหนึ่งแหละผมทำ develop มาประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จุดที่ลงตัวรวมถึงลายด้วยมันก็เลยยังคงมาแบบล้นๆเนาะแต่บอกได้เลยว่าพอมันจุดเนี้ยที่มันเริ่มออกเป็นตัวนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เสื้อที่มันขึ้นมาเป็นตัวแล้วนะหลังจาก develop ผ้ากันมาสักพักนึงรู้สึกว่ามันใส่สบายมากระบายอากาศดีมากมีความเบาแล้วก็เย็นของตัวผ้านะโม้ไปแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวรอเจอกันรอบหน้าคงจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวคงมาถ้ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วคงมีการโพสต์อัปเดตอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะใครที่สนใจก็รอติดตามกันได้เลยมาแน่ใครที่เรียกร้องเสื้อวิ่งไว้ทำแล้วตามไปจัดด้วยนะรอกันได้เลยรอสักหน่อยนึงใช้เวลานิดนึงแต่ของดีแน่นอนเจอกันครับ